อ๋อยังมีอีกก็คือเป็นพวงกุญแจไข่ปลานะคะมาเริ่มกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะเหลือไหมปลายไหมไว้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะแล้วก็ทำเป็น Magic Sling นะคะและโซ่3ขึ้นโซ่3ครั้งนะคะและถัก TR หรือว่าพอ2คอนะคะก็คือพันหัวเข็ม2ครั้งและแทงเข้าไปใน Magic Ring นะคะเราจะได้4ห่วงบนเข็มและลูดผ่านนะคะทีละ2ห่วงทั้งหมด3ครั้งค่ะต่อไปถัก1/2พอ1คอนะคะพันหัวเข็ม1ครั้งแทงเข้าไปใน Magic Ring ได้ทั้งหมด3ห่วงบนเข็มลูดผ่านทีเดียวทั้งหมด3ห่วงเลยนะคะต่อไปถักพอ2คอค่ะพันหัวเข็ม2ครั้งแทงเข้าไปใน Magic Ring ได้4ห่วงบนแถวควักไหมลูดผ่านทีละ2ห่วงทั้งหมด3ครั้ง